สวัสดีครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตอนพายุเฮอริเคนเข้ารัฐฟลอริดาโดยเฉพาะแถบภาคใต้ของรัฐระดับความแรงของแรงลมของเฮอริเคนก็จะขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เห็นยิ่งตัวเลขสูงยิ่งจะมีความแรงลมมากจากพยากรณ์อากาศของวันที่ 26 ดูเหมือนเมืองฟอร์ตไมเยอร์อาจจะปลอดภัยอาจจะโดนแค่หางๆแต่สุดท้ายแล้วพวกขนมปังก็หมดร้าน บางครั้งอ่างอาบน้ำปกติก็สามารถใช้ในยามฉุกเฉินได้ใช้เป็นที่เก็บกักน้ำและสิ่งที่สำคัญก็คือก๊าซหุงต้มต่างๆเพราะเมื่อไฟดับเราก็จำเป็นต้องใช้ก๊าซหุงต้มด้วยแรงลมความแรงของลมของเฮอริเคนอาจจะทำให้ประตูโรงจอดรถพังได้เราก็เลยต้องใช้ท้ายรถอัดประตูเอาไว้ให้มันแน่นๆมันจะได้ไม่โดนแรงอัดจากข้างนอกมาทำให้ประตูพังแต่เราก็ต้องใช้อะไรนุ่มๆขั้นกลางระหว่างรถและประตูเพื่อไม่ให้มีรอยถลอก ในวันที่ 28 อยู่ดีๆ ก็มีข้อความเข้ามาว่าให้ทุกคนหาที่หลบภัย เพราะว่าในขณะนี้เมืองฟอร์ตไมเยอร์สกำลังอยู่ในช่วงอันตราย เพราะอยู่ในช่วงใกล้ๆบริเวณลูกตาของพายุ ในตอนนี้ของคลิปที่เห็นเป็นแค่น้ำจิ้มก่อนที่พายุจะเข้ามาอย่างเต็มตัวจึงสามารถออกมาถ่ายคลิปนอกบ้านได้ แต่เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งของวันที่ 28 นั้นพายุเข้ามาอย่างเต็มตัวจึงไม่สามารถที่จะออกมาถ่ายรูปข้างนอกบ้านได้เพราะไม่งั้นภายในบ้านจะสูญเสียความดันและอาจจะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันได้ หลังจากพายุผ่านไปพอวันรุ่งขึ้นวันที่ 29 ก็ต้องออกมาสำรวจดูว่ามีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นกับตัวบ้านและบริเวณรอบๆบ้านไหม นี่ที่สำรวจในขณะนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านหลังจากที่สำรวจโดยรอบแล้วที่บ้านผมไม่มีอะไรเสียหายเลยแม้แต่น้อยจะมีก็แต่ต้นปาล์มประดับที่ล้มเพียงแค่ต้นเดียวนอกนั้นข้าวของมาจากของเพื่อนบ้านทั้งนั้น
พอเห็นว่าหน้าบ้านไม่มีอะไรเสียหายก็ไปสำรวจหลังบ้านก็หลังบ้านก็ยังปกติดีแม้กระทั่งรั้วก็ไม่เสียหายจะมีเสียหายบ้างก็พวกผักสวนครัวต่างๆต้นปาล์มประดับที่ล้มลงก็มีเพื่อนบ้านใจดีมาช่วยตัดไว้ให้แล้วอย่างอื่นเราก็เก็บกวาดให้เรียบร้อยทุกอย่างก็กลับมาดูดีเหมือนเดิมแต่เพราะไม่มีไฟฟ้าเลยออกมานั่งรับลมข้างนอกส่วนการทำอาหารก็ต้องใช้เตาแก๊สทำ เพื่อนบ้านบางคนก็ต้องสูญเสียผนังของบ้านและฉนวนกันความร้อนก็ถูกลมพัดปลิวไปตามถนนต่างๆบางคนก็ต้องสูญเสียห้องนั่งเล่นห้องมุ้งลวดเพราะแรงลมตีจนมุ้งลวดขาดบางคนก็หลังคาเปิดหรือบางคนก็ต้นไม้ล้มทับทั้งล้มทับรถทั้งล้มทับหลังคาบางคนโรงประตูโรงจอดรถก็พังบางคนรั้วบ้านก็พังไม่เหลือแต่บางคนโชคร้ายกว่านั้นที่อยู่อาศัยก็จมอยู่ใต้น้ำ สัญญาณไฟจราจรก็เสียหายบ้างก็ตกอยู่บนถนนหรือไม่เศษขยะกิ่งไม้ต่างๆก็ปลิวว่อนถนนซ้ำร้ายกว่านั้นเคยเห็นไหมครับในชีวิตที่เรือและรถใช้ถนนร่วมกันนั่นเป็นเพราะว่าคลื่นจากชายฝั่งซัดเรือขึ้นมาบนถนน สระน้ำที่สวยๆก็โดนน้ำทะเลหนุนขึ้นมาเต็มแม้กระทั่งที่จอดเรือก็พังเสียหายหมดแต่ข้อดีของทางนี้คือเราสามารถตรวจสอบสถานะของไฟฟ้าทางออนไลน์ได้เขตเทศบาลที่ผมอยู่ชื่อว่าลีเขาจะบอกว่ามีกี่หลังคาเรือนที่มีผลกระทบและกี่หลังคาเรือนแล้วที่สามารถต่อไฟใช้ได้แล้วและอีกกี่หลังคาเรือนที่ยังไม่มีไฟใช้ นี่คือสภาพ Fort Myers Beach ก่อนเฮอริเคนถล่มและตามมาด้วยสภาพหลังจากที่โดนเฮอริเคนถล่ม1 สัปดาห์หลังจากเฮอริเคนถล่มผู้เสียชีวิตมี107 คน